อีกแล้วนะคะกับเซลล์กิจอีซูซูนวนครค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าว่าใช้อีซูซูแล้วมันดียังไงนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันแบบเรียวๆเลยค่ะเดินตามมาลูกค้าแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันค่ะพี่คะสวัสดีค่ะขออนุญาตนิดนึงนะคะอันนี้เราเข้าสู่ใช่ไหมคะขออนุญาตอันนี้นะคะพี่ชื่ออะไรถือว่าพี่ยุทธนะคะวันนี้พี่ยุทธเอารถมาเข้าสู่นะคะขออนุญาตสอบถามว่าพี่ใช้รถมานานหรือยังคะก็2-3 ปีครับ2-3 ปีแล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับอีซูซูของเราก็ขับดีครับขับดีเกาะถนนดีไหม เกาะถนนดีครับประหยัดน้ำมันไหมคะพี่ประหยัดน้ำมันครับประหยัดน้ำมันคุ้มไหมคะพี่สำหรับการใช้รถอีซูซูของเราคุ้มครับคุ้มนะคะคอนเฟิร์มจากลูกค้านะคะ